เมนูตับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่คุณแม่เลือกเป็นอาหารเสริมสำหรับลูกน้อยค่ะเพราะตับมีประโยชน์มากมายทั้งให้ธาตุเหล็กวิตามินโปรตีนวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูตับสำหรับหนูน้อยวัย6เดือนและวัยกำลังซนช่วงขวบปีแรกมาฝากค่ะมาดูเมนูแรกกันค่ะข้าวตุ๋นตับหมูเมนูสำหรับน้องๆวัย1 ขวบขึ้นไปเริ่มที่ต้มน้ำซุปให้ร้อนใส่ตับหมูค่ะบรอกโคลีแล้วก็ต้มจนกว่าทั้ง2 อย่างจะสุกนิ่มจากนั้นใส่ข้าวโจ๊กลงไปต้มค่ะขั้นตอนนี้นะคะให้ต้มจนส่วนผสมทั้งหมดนิ่มจนเป็นเนื้อเดียวกันแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะต่อมาดูเมนูซุปสำหรับหนูน้อยวัยเริ่มอาหารเสริมกันบ้างค่ะกับเมนูซุปตับและมันฝรั่งเริ่มที่ต้มน้ำซุปค่ะน้ำซุปที่ใช้ควรเป็นน้ำซุปผักนะสำหรับหนูน้อยวัยนี้พอน้ำซุปร้อนแล้วนะคะก็ใส่ตับลงไปต้มจนกว่าตับจะสุกค่ะหลังจากนั้นให้ใส่มันฝรั่งต้มสุกลงไปแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะจนกว่ามันฝรั่งจะเริ่มนิ่มลงติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้นะคะกด Subscribe ช่อง Kids Kitchen Channel ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ